นะคะเป็นนักพัฒนาสังคมที่นี่แต่ว่าปฏิบัติเรื่องการเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่สถานสงเคราะห์ค่ะสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดจะรับดูแลเด็กแรกเกิดถึง6 ขวบซึ่งจะเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งบางส่วนก็จะเป็นเด็กกลุ่มที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมโดนทำร้ายแล้วก็กลุ่มที่แบบพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวฝากเลี้ยงพ่อแม่อาจจะแบบไม่มีอาชีพอยู่กับครอบครัวที่มีภาวะความยากจนต้องไปทำงานประกอบอาชีพทิ้งเด็กอยู่กับคนเลี้ยงหรือว่าคนข้างบ้านหรือว่าให้เด็กอยู่ลำพังซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะสำหรับเด็กเล็กๆแค่ประมาณ 4-5 ขวบอะไรเงี้ยอาจจะมีเพื่อนบ้านบริเวณรอบๆนั้นนำส่งหรือบางคนที่รู้ข้อมูลข่าวสารเขาก็จะมีสายด่วน1300ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นคือสมมติว่าเป็นนักศึกษาท้องยังไม่พร้อมไม่กล้าบอกครอบครัวคุณโทร1,300จะให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าสมมติว่าคุณมีน้องแต่คุณเลี้ยงไม่ได้ตัดสินใจแล้วเราไม่สามารถที่จะดูแลเด็กคนนี้ได้คุณนำใบเกิดเด็กประวัติของคุณทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคุณของพ่อเด็กของคุณมาแจ้งที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ว่าขอเนี่ยเราดูแลเด็กคนนี้ไม่ไหวเราไม่พร้อมอะไรต่างๆนานาแล้วก็มาเซ็นเอกสารกับทางฝ่ายสังคมซึ่งจะมีทีมสหวิชาชีพวิเคราะห์อีกทีนึงว่าคือเขาจะประเมินคุณอีกทีนึงอะค่ะว่าที่คุณตัดสินใจเนี่ยชัวร์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าครอบครัวพร้อมจะเลี้ยงแทนเหมือนกับว่าอะระหว่างนั้นให้น้องไปทำงานหรือว่าไปเรียนให้จบพ่อแม่ดูเด็กต่ออันนี้เราก็จะสนับสนุนถ้าเขาไม่มีค่าใช้จ่ายบางอย่างแล้วก็สนับสนุนเรื่องนมเรื่องผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พอสถานสงเคราะห์ที่พอมีที่พอจะช่วยสนับสนุนได้แต่ถ้าเขาตัดสินใจภายในครอบครัวแล้วไม่ได้แล้วก็เซ็นยกให้เป็นลูกของสถานสงเคราะห์เด็กกลุ่มนี้เราก็จะพาไปหาครอบครัวบุญธรรมประสานงานร่วมกับศูนย์ครอบครัวบุญธรรมคุณอยากมีบุตรแต่คุณมีไม่ได้คุณก็ยื่นเรื่องไว้ที่ศูนย์จัดหาครอบครัวบุญธรรมใช่ตรงนั้นเขาก็จะมีทีมคณะกรรมการในการคัดกรองครอบครัวแล้วก็ต้องตรวจสอบครอบครัวว่าคุณนำเด็กไปคุณเลี้ยงดูจริงๆใช่ไหมไม่ใช่คุณเอาเด็กไปแล้วก็ทิ้งซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นมีไหมครับที่แบบน้องที่เขามีโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจก็มาฝากกับเราไว้แล้วก็กลับมาดูแลต่อเมื่อเขาพร้อมอะไรมีนะมีค่ะมีหรือบางกลุ่มที่แบบว่าพ่อแม่ต้องโทษอะไรอย่างเงี้ยคนที่บ้านไม่มีคนดูแลแล้วอะไรเงี้ยบางคนเขาอยู่เรือนจำก็จริงแต่เขาก็จะมีจดหมายมาหาลูกเรายังสามารถติดต่อกับเขาได้ว่าเด็กคนนี้ยังมีครอบครัวอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลี้ยงตอนนี้โชคดีหน่อยที่ว่ามันมีวิดีโอคอลมันสามารถคอลถึงกันได้ใช่โอเคสำหรับคนที่อยากมาก็เรียกว่าอยากมาบริจาคมาช่วยเหลือสนับสนุนต้องทำยังไงบ้างครับก็จะมีหลายส่วนก็คือแล้วแต่ความพร้อมของคุณดีกว่าถ้าคุณพร้อมที่จะซื้อของเข้ามาก็ได้ค่ะก็คือสิ่งของเครื่องใช้เด็กทั่วไปนมผงเด็กเล็กแรกเกิดถึง1 ขวบมันก็จะเป็นสูตร1ดูเมกดูโปสูตร2ก็จะเป็นตาหมีอันนี้คือส่วนของนมผงนมกล่องให้ทุกยี่ห้อเลยทุกไซส์เพราะบางทีเด็กเล็กๆก็จะเป็นทุกรสชาติเลยใช่ไหมใช่ก็เอาไว้สลับสับเปลี่ยนไปเด็กเนาะบางทีก็อยากกินรสเปรี้ยวบางทีก็อยากกินบางทีก็เราบังคับให้เขากินรสจืดทุกมื้อไม่ได้ไงแต่เราอยากให้เขาได้อาหารที่ครบของเครื่องใช้ทั่วไปแชมพูสบู่เหลวยาสระผมยารักษาโรคผ้าอ้อมสำเร็จรูปเสื้อผ้าขาสั้นขายาวแล้วแต่เพราะว่าบางช่วงอากาศร้อนก็เป็นแขนกุดไปขาสั้นไปบางวันอากาศหนาวก็แขนยาวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือของใช้เด็กทั่วไปแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นบริจาคเป็นเงินสดก็จะมี2แบบนะคะถ้าคุณประสงค์จะลดหย่อนภาษีก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าขอบริจาคแบบลดหย่อนภาษีก็จะมีใบเสร็จอีกแบบนึงกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของมูลนิธิคือของเราจะยังไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้มีโอนทั้ง2แบบติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ก็เป็นบัญชีของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดแล้วก็บัญชีขอรับการสนับสนุนอันนี้ของสถานสงเคราะห์แล้วก็โทรมาบางคนจะใช้ติดต่อทาง ID Line ขอรายละเอียดในนั้นแล้วก็เราจะส่งให้ว่าคุณประสงค์จะบริจาคเป็นเงินสดหรือสิ่งของคุณจะนำเข้ามาเองหรือจะส่งเป็นไปรษณีย์มาก็ได้ค่ะถ้าส่งเป็นไปรษณีย์มารบกวนเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็วงเล็บนิดนึงว่าบริจาคแล้วก็มีเบอร์โทรให้เรานิดนึงถ้าเราได้รับของแล้วเราก็จะโทรไปคอนเฟิร์มคุณว่าของมาถึงแล้วนี่คุณต้องการใบเสร็จรับของไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะจัดส่งตามที่อยู่นั้นให้ค่ะสถานที่นี่เปิดทุกวันไหมครับเปิดทุกวันค่ะ8:30ถึง4:30เวลาราชการนักขัตฤกษ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะแต่ถ้าวันธรรมดาก็เจ้าหน้าที่จะเยอะหน่อยแต่ถ้าวันหยุดหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ 4-5 คนรอรับมาได้ตลอดโอเคน่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนและขอบคุณที่สำหรับข้อมูลมากๆนะครับยังไงขอบคุณมากใครสนใจเข้ามาบริจาคได้ทางเดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะฮะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ